การแพทย์ระบบเดียวเนี่ยไม่เพียงพอที่จะตอบสนองความต้องการของมนุษย์ในร่างกายเราเนี่ยถ้าธาตุไม่สมดุลเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดโทษกับร่างกายหรือทำให้เกิดความเจ็บป่วยขึ้นมาได้เวลาที่เราเผชิญกับวิกฤตเมื่อสิ้นหวังจากระบบการแพทย์ยกตัวอย่างเช่นแพทย์แผนปัจจุบันรักษาเขาไม่หายผมคิดว่าคงไม่มีใครยอมยกเลิกความพยายามหรอกถ้าว่ามีการแพทย์แบบอื่นที่จะให้ความหวังเขาได้บ้างงั้นในโลกสุขภาพของกลุ่มชาติพันธุ์หรือว่าการแพทย์พื้นบ้านต่างๆเนี่ยก็มักจะมองสุขภาพเชื่อมโยงทั้งมิติทางกายทางจิตใจทางสังคมหรือว่าทางจิตวิญญาณไปด้วยเลยถ้ามองว่าเป็นเรื่องที่เชยหรือล้าหลังเนี่ยเรามองว่ามันไม่ใช่ค่ะเพราะว่าทุกวันนี้ไม่มีการแพทย์อันเดียวที่จะตอบโจทย์ของทุกคนได้ค่ะ เรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเรื่องที่เราหลีกเลี่ยงกันไม่พ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการเจ็บไข้ได้ป่วยแบบหนักๆหรือเป็นการเจ็บไข้ได้ป่วยแบบธรรมดาการแพทย์จึงเป็นเรื่องสำคัญมาทุกยุคทุกสมัยที่จะคอยช่วยรักษาเรารวมไปถึงการช่วยดูแลเราให้เรามีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงในขณะที่เรายังมีชีวิตปกติอยู่ซึ่งการแพทย์ไม่ได้มีเรื่องราวเพียงแค่การแพทย์แผนปัจจุบันที่เราคุ้นเคยกันเท่านั้นในทุกสังคมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสังคมที่เจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจเป็นประเทศอุตสาหกรรมหรือเป็นประเทศกำลังพัฒนาอะไรก็แล้วแต่ไม่มีข้อยกเว้นนะครับจะมีระบบการแพทย์ดำรงอยู่มากกว่า1ระบบเสมอจึงมีปรากฏการณ์ที่เรียกว่าพหุรักษ์ทางการแพทย์เกิดขึ้นพหุรักษ์ทางการแพทย์ในสังคมหนึ่งเนี่ยก็อาจจะมีระบบการแพทย์ที่เป็นหลักอยู่ซึ่งไอ้ระบบการแพทย์หลักที่ว่านี่มันก็เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยนะครับยกตัวอย่างเช่นสมัยก่อนเนี่ยก็อาจจะเป็นการแพทย์แบบอายุรเวทก็อาจจะมีบทบาทสำคัญในประเทศทางฝั่งเอเชียใต้หรือว่าการแพทย์แบบจีนก็อาจจะทางฝั่งตะวันออกแต่ว่าต่อมาภายหลังเนี่ยการแพทย์แบบตะวันตกหรือการแพทย์สมัยใหม่ที่เรารู้จักเนี่ยซึ่งจริงๆก็มีรากฐานมาจากการแพทย์แบบกรีกพวกนี้นะครับก็พัฒนาขึ้นมาก็กลายเป็นที่ยอมรับกันกว้างขวางขึ้นอายุรเวทนะคะอายุหมายถึงชีวิตนะคะเวดะหรือเวทเนี่ยหมายถึงศาสตร์นะคะรวมความแล้วก็คือศาสตร์แห่งชีวิตอายุรเวทเนี่ยเป็นแพทย์แผนโบราณของอินเดียที่มีอายุราว 5,000 ปีแนวคิดของอายุรเวทก็คือความสมดุลของธาตุต่างๆในร่างกายซึ่งประกอบด้วย5ธาตุนะคะได้แก่ดินน้ำลมไฟแล้วก็อากาศหรือความว่างเปล่าทั้ง5ธาตุเนี่ยจะต้องสมดุลภายในร่างกายแล้วก็หลอมรวมกันเป็น3ธาตุใหญ่ๆนะคะก็คือวาตะลมและอากาศธาตุปิฏฐะก็ประกอบด้วยน้ำและไฟคัพพะประกอบด้วยดินและน้ำซึ่งทั้ง3เนี่ยเรียกว่าไตรโทสะธาตุทั้ง3เนี่ยพอเหมาะผสมสมดุลกันก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยรวมถึงความคิดและจิตใจของเราเนี่ยเกิดความสมดุลแต่ว่าถ้าธาตุทั้ง3เนี่ยทำงานไม่สมดุลเนี่ยก็จะสร้างผลเสียต่อร่างกายหรือเกิดโทษต่อร่างกายการแพทย์แผนไทยเนี่ยก็จะเน้นเรื่องของความเป็นองค์รวมนั่นเองนะคะเพราะว่าในแต่ละบุคคลก็จะเป็นเรื่องของธาตุทั้ง4ในร่างกายก็คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนะคะเพราะฉะนั้นในแต่ละบุคคลเนี่ยก็จะมีเรื่องของธาตุเจ้าเรือนหรือที่เราเรียกว่าธาตุกำเนิดนั่นเองนะคะของแต่ละบุคคลเมื่อไหร่ที่เรามีภาวะของความสมดุลของธาตุทั้ง4คือดินน้ำลมไฟเนี่ย
เกิดภาวะสมดุลในร่างกายเราก็จะไม่เกิดการเจ็บป่วยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเกิดภาวะความไม่สมดุลดินน้ำลมไฟมีกำเริบหย่อนพิการไปต่างๆเนี่ยก็จะมีภาวะที่เกิดการเจ็บป่วยได้ง่ายขึ้นนั่นเองงั้นก็ขอดูท้องนิดนึงถ้าตึงหรือว่าเจ็บเกินไปบอกนะคะก็ถือว่ามดลูกเข้าอู่แล้วแต่ว่าศาสตร์การแพทย์แผนไทยเนี่ยก็จะมีประกอบไปด้วย4สาขาก็คือจะมีเวชกรรมแผนไทยนะคะก็คือจะเป็นเรื่องของการที่จะดูแลเริ่มต้นตั้งแต่เรื่องของการซักประวัติตรวจร่างกายวินิจฉัยโรคแล้วก็ให้การรักษานะคะเภสัชกรรมก็คือการปรุงยาหรือการใช้ยาสมุนไพรที่นำมาปรุงยานะคะเพื่อใช้ในการรักษาโรคนี่เองการใช้หัตถการต่างๆเช่นการนวดการประคบหรือว่าการอบสมุนไพรค่ะแล้วก็การพดุงครรภ์ไทยที่ดูแลตั้งแต่ระยะตั้งครรภ์ระหว่างคลอดแล้วก็หลังคลอดก็คือจะดูแลทั้งแม่แล้วก็เด็กค่ะเดี๋ยวหมอจะเริ่มฝังจุดตรงนี้นะโอเคอีกนิดนึงตรงนี้แข็งมาก การแพทย์แผนจีนเนี่ยมันเป็นเรื่องของการรักษาโดยวิธีธรรมชาติเขาดูที่สมดุลของลมปราณในร่างกายความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นเนี่ยมักจะเกิดจากการความไม่สมดุลของลมปราณในร่างกายหรือว่ามีการติดขัดของลมปราณเช่นเวลาที่เรามีอาการเจ็บปวดกล้ามเนื้อเราอักเสบหรือมีการติดเชื้อมันก็นำไปสู่ความไม่สมดุลของลมปราณในร่างกายครับต้องมีการซักประวัติคนไข้ก่อนว่าคนไข้ปวดตรงบริเวณไหนมีอาการยังไงนะครับจากนั้นเนี่ยก็มีการตรวจร่างกายแบบจีนเนี่ยเขาเป็นวิธีที่ไม่ได้เจ็บปวดอะไรก็คือจับชีพจรที่เขาเรียกกันว่าแมะในส่วนของชีพจรด้านซ้ายมือนะคะจะดูอวัยวะ3อวัยวะก็คือหัวใจตับแล้วก็ไตค่ะส่วนขวามือจะดูเรื่องปอดกระเพาะอาหารแล้วก็ไตเช่นกันโดยรวมชีพจรของคนไข้ค่อนข้างที่จะตึงนิดนึงเต้นแรงไม่อ่อนแอเลยค่ะถือว่าเป็นชีพจรของคนปกตินะคะแต่อาจจะมีความร้อนนิดนึงที่เขาเต้นค่อนข้างเร็วตึงเล็กน้อยคนไข้อาจจะมีความเครียดหรือว่านอนดึกและอีกอันหนึ่งที่เขาทำกันเป็นปกติก็คือดูที่ลิ้นก็คือมาประกอบประวัติของคนไข้ครับเราก็ทำให้เรารู้ได้ว่ามีติดขัดที่ของลมปราณตรงไหนถึงแม้การแพทย์แผนปัจจุบันจะรุดหน้าไปมากความสามารถในการวินิจฉัยโรคทำได้ดีการรักษาความเจ็บป่วยก็มีประสิทธิภาพสูงแต่บางครั้งผู้ป่วยก็ยังมีความสบายใจที่อยากจะรักษาในรูปแบบเดิมที่เขาเคยเชื่อแล้วก็คุ้นเคยนั่นคือสิ่งที่ทำให้การแพทย์ทางเลือกยังสามารถดำรงคงอยู่ได้เมื่อนี้นะคุณหมอเพิ่นวินิจฉัยมาเป็นความดันสูงค่ะเนาะคุณหมอแล้วเขาอยากไม่กินคนผู้ไทยเขาก็จะมีความเชื่อเรื่องการรักษาดั้งเดิมมาก็มีหลายอย่างนะคะที่หลักๆที่ไม่เหมือนที่อื่นก็คือการเหยาก่อนที่ไปเหยาเนี่ยเขาก็จะไปหาหมอสองซึ่งเป็นเหมือนผู้วินิจฉัยโรคนะคะว่าการเจ็บป่วยนี้เกิดจากอะไรถ้าหมอบอกว่าต้องไปโรงพยาบาลไปรักษาที่โรงพยาบาลรับยาเขาก็จะมารักษานะคะถ้าสมมติว่าหมอสองเนี่ยบอกว่าน่าจะเกิดจากการกระทำของผีหรือผีบรรพบุรุษเนี่ยอยากจะมาอยู่ด้วยหรืออยากจะมาให้ลูกหลานดูแลค่ะเขาก็จะทำพิธีกรรมเหยาเพื่อที่จะรักษาเหยาแล้วแหละกินยาหมออยู่บ่กินครับกินเนาะค่ะเหยากับเหยาได้เนาะนี่เป็นเผอนะคะแต่ว่าเมื่อต้องกินยาหมอนำกินควบคู่เดี๋ยวไปเนาะเหยาไปนำกินยาไปนำค่ะเราอาจจะคุ้นกับเรื่องการแพทย์กระแสหลักที่เราเรียกว่าการแพทย์สมัยใหม่จะอธิบายโรคภัยไข้เจ็บผ่านความผิดปกติของอวัยวะก็คือเป็นการแพทย์แบบอวัยวะพูดง่ายๆงั้นมันจะลดทอนประสบการณ์ความเจ็บป่วยทั้งหมดของมนุษย์เนี่ยลงมาเหลือความผิดปกติของเซลล์หรือว่าเนื้อเยื่อหรือว่าอวัยวะทำงานไม่ปกติในลักษณะใดลักษณะหนึ่งเท่านั้นแต่เรื่องบางเรื่องเนี่ยระบบการแพทย์พื้นบ้านโดยเฉพาะของกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยมันจะมีมิติทางสังคมยกตัวอย่างเช่นความเจ็บป่วยเกิดขึ้นมาจากการที่เราไปละเมิดคนอื่นเช่นไปกระทำไม่ดีต่อคนเฒ่าคนแก่ไม่มีสัมมาคารวะหรือว่าไปทำผิดหลักศีลธรรมเราอาจจะเรียกได้ว่าเป็นการแพทย์เชิงสังคมในทางวิทยาศาสตร์ก็จะพิสูจน์แบบทดลองในห้องทดลองไม่ได้อย่าลงเลยบ้านนะมันให้ซักเบิกลงในเมืองให้ตามหอบล
การเหยาเป็นการรักษาผู้ป่วยด้วยการเรียกขวัญให้กลับคืนมา ผู้ที่ทำพิธีนี้เราเรียกเขาว่าหมอเหยาหรือว่าแม่เมือง ซึ่งเป็นผู้ที่สื่อสารระหว่างผู้ป่วยกับสิ่งเหนือธรรมชาติ ที่ทำให้ขวัญหนีออกจากร่างกายไป ที่แรกว่าจ้ะมันกินเพลิก็ไม่ได้เจ็บคอก็ไม่ว่าเจ็บแต่กินเพลิไม่เฮาจ้ะกินเพลิไม่เฮากินน้ำก็อ้อกินข้าวก็อ้อลูกก็เลยพาไปโรงพยาบาลจ้ะนอนโรงพยาบาลกะได้คืนหนึ่งจ้ะมื้อนั้นเลยก็เลยส่งกระสินกับไปกับผ้าแต่มื้อนั้นเลยจ้ะผ้าข้อแต่มื้อนั้นเลยผ้าแล้วก็มากะอยู่โรงพยาบาลก็ได้เกือบเดือนพุ่นละจ้ะมาแต่โรงพยาบาลกะไม่ดีขึ้นจ้ะเที่ยวไปล้างแผลอยู่นี่ก็ไปอยู่เขาวงนะจ้ะมันยังเมยยังนั้นนี่ละจ้ะมันเมยยังอ่อนกินข้าวกับไม่ได้จ้ะอันนี้มันเป็นอหมอลำเห็นหมอลำมาแล้วแหละบาดนี้แล้วเลยมันก็ไปส่งคู่ส่งบ่าอยู่แต่ว่ามันพันวิไปนะอันหม่นอันนี้หม่นนี่มันวิไปมันก็มาเอ็กมาทำเพิ่นมันเป็นหม่นของเพิ่นเขามันเห็นเดี๋ยวน้ำน้ำเผือเขาก็ได้กินก็คือน้ำเตอโหดเตอไห่เขาแล้วเขาก็ได้กินแล้วเพิ่นก็ไปลำเป็นนางเอกกะกีกะดีอันเพิ่นก็โอ้ยเป็นนางเอกหมอลำคักแน่ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นผีบรรพบุรุษค่ะที่อยากมาอยู่กับเขาหรือว่ามาให้เขาดูแลค่ะก็จะทำให้เขาเกิดอาการเจ็บป่วยพอเขาเหยาแล้วเขาก็จะทำให้ผีนั้นพอใจหรือว่าเกิดได้ดูแลผีนั้นก็จะทำให้เขาสุขภาพดีแข็งแรงแล้วก็หายจากอาการเจ็บป่วยค่ะไม่ใช่การไล่ผีออกนะคะเป็นเหมือนกับบรรพบุรุษอยากมาอยู่ด้วยอยากมาดูแลกันอะไรแบบนี้ค่ะการแพทย์นี่เป็นความรู้แบบหนึ่งซึ่งความรู้เนี่ยก็จะเชื่อมโยงกับระบบของความรู้ใหญ่ในสังคมนั้นๆอย่างยกตัวอย่างเช่นในสมัยก่อนที่มนุษย์ยังอธิบายปรากฏการณ์ทางธรรมชาติผ่านเรื่องความเชื่อของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอำนาจเหนือธรรมชาติเหล่านี้ปรากฏการณ์ด้านสุขภาพก็จะถูกตีความหรือว่าถูกอธิบายผ่านกรอบของสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นจักรวาลวิทยาว่าโลกเนี่ยมันเป็นยังไงมันประกอบขึ้นมาด้วยอะไรอย่างแนวคิดเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะถือว่าสรรพสิ่งในโลกนี้ล้วนแต่มีอำนาจศักดิ์สิทธิ์ควบคุมกำกับหรือว่าดูแลรักษาอยู่มันเส้นเองแล้วจักไปชิเลิมเป็นเลออันเฮาลมพัดอันเฮาเทพพันลมนะจักมันชิเลิมมีเห็นตัวเห็นขามันการเหยาถ้าเทียบกับการรักษาแผนปัจจุบันนะคะก็จะสามารถที่จะพูดถึงได้หลายแบบเนาะเป็นการรักษาแบบผสมผสานหลายอย่างนะคะอย่างการใช้กลุ่มบำบัดหรือการให้การปรึกษาเป็นกลุ่มการดนตรีบำบัดก็ได้นะคะแล้วก็การใช้เขาเรียกว่าอะไรภาษาที่ไพเราะเหมือนกันให้การปรึกษาแต่ว่าอันนี้เป็นการบทร้องเขานะคะจะเป็นภาษาโบราณที่ไพเราะมันจะทำให้เขารู้สึกสบายใจรู้สึกดีแล้วก็ทำให้เขามีพลังใจส่วนใหญ่เป็นการใช้กลุ่มในการเหมือนกลุ่มบำบัดค่ะบทเพลงก็จะเป็นเพลงที่เขาชอบเพลงที่ไพเราะอะค่ะจะทำให้มีกำลังใจดูแล้วก็เป็นเหมือนการดูแลทั้งร่างกายและจิตใจผสมผสานกันไปด้วยค่ะทุกวันนี้การบำบัดรักษาโรคด้วยความเชื่อก็ยังคงอยู่ในกลุ่มของชาวผู้ไทยเสมอมาอาจเป็นไปได้ว่าโรคบางโรคนั้นเกิดจากสภาพจิตใจและวิถีชีวิตซึ่งอาจจะต้องให้ความสำคัญกับการรักษาด้านจิตใจและความเชื่อร่วมกันไปด้วยแถวนี้ปวดไหมคะ การรักษาแบบแพทย์แผนจีนเนี่ยก็คือเป็นวิธีธรรมชาติเลยครับที่ไม่มีสารเคมีมาเกี่ยวข้องใดๆเลยครับก็เครื่องมือของเราก็มีเพียงเข็มถ้วยแก้วแล้วก็ไม้กวาดซามีแค่นี้เลยครับ
การหนึบๆของเข็มนี่คือการเต๋อชี่ในทางแพทย์จีนค่ะ เต๋อชี่คือการได้รับชี่หรือได้รับลมปราณนั่นเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งซึ่งกลับมาได้รับความนิยมคือการทำครอบแก้ว ขนาดตอนนี้นะครับนักกีฬาโอลิมปิกหลายคนก็หันมาทำครอบแก้วเพื่อคลายกล้ามเนื้อในระหว่างการแข่งขัน ในการครอบแก้วจะมี 3 แบบนะคะ อย่างแรกก็คือ การเดินแก้วแบบนี้ก่อนเพื่อให้กล้ามเนื้อคลาย เราเรียกว่าสานกว้าน ต่อไปเราจะโจกกว้านก็คือการลาก เจ็บไหมคะ ครอบแก้วเราจะครอบตามเส้นลมปราณแล้วก็ครอบตามกล้ามเนื้อที่คนไข้ปวดนะคะ แดงๆนี่คือเลือดมาเลี้ยงละเส้นเลือดฝอยแตกตัวออก ออกซิเจนก็ลำเลียงมากับเลือดเนาะ กล้ามเนื้อได้รับเลือดเขาก็จะคลายตัวได้ค่ะ แพทย์ทางแผนปัจจุบันเนี่ยเราจะบอกว่าเรื่องของโรคติดเชื้อเรื่องของการแพทย์ฉุกเฉินที่มีเหตุฉุกเฉินเนี่ยเราต้องเลือกแพทย์ทางเลือกหลักนะครับแพทย์จีนเนี่ยก็เป็นวิธีที่เหมาะสำหรับวิธีที่เราไม่ต้องใช้สารเคมี ไม่ต้องกังวลเรื่องผลข้างเคียงนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องแพ้ยานะครับ โอเคสีประมาณนี้อาจจะเกิดจากกล้ามเนื้อคนไข้ตรงนี้ค่ะใช้งานมากมีการตึงเกร็งค้างของกล้ามเนื้ออยู่ อาจจะเป็นท่านั่งจากการใช้คอมพิวเตอร์ก็ได้เพราะว่าปีกสะบักสองข้างเหมือนกันเนาะ เคยได้ยินเรื่องราวของการอยู่ไฟกันไหมครับ คนไทยสมัยก่อน หรือในปัจจุบันบางพื้นที่หลังคลอดบุตรแล้ว คุณแม่ก็ต้องอยู่ไฟเพื่อปรับสภาพร่างกายให้กลับเข้าสู่สภาวะปกติ นี่แหละครับเป็นภูมิปัญญาทางการแพทย์ที่มีกันมาอย่างเนิ่นนานแล้ว ในส่วนของแผลหน้าท้องที่เวลากดก็จะมีเจ็บอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนไข้กลับไปแล้วเกาหรือว่าไปอาบน้ำแล้วไม่ซับให้แห้งก็อาจจะเป็นการติดเชื้อได้เหมือนกัน ก็คือเจ็บตรงช่วงแนวนี้ ใช่ใช่คนที่จะมาอยู่ไฟหรือว่าหลังคลอดเนี่ยต้องอยู่ไฟที่เราสืบกันมาแต่สมัยก่อนนะคะ เพราะว่าคนที่คลอดเนี่ยก็คือมีการสูญเสียธาตุทั้ง 4 ก็คือดินน้ำลมไฟ โดยเฉพาะธาตุไฟจะเห็นได้จากว่าคนหลังคลอดจะหนาวหรือปวดเมื่อยตึงล้าของกล้ามเนื้อทำให้เต้านมเนี่ยคัดตึงได้น้ำคาวปลาไหลไม่สะดวก หรือน้ำนมเดินไม่สะดวกอย่างนี้ก็คือมาอยู่ไฟได้ เพราะฉะนั้นการอยู่ไฟก็เป็นการเพิ่มธาตุไฟทำให้ร่างกายนี้มีการอบอุ่นขึ้นนะคะแล้วก็กลับสู่สภาพได้เร็วขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้ก็เป็นสมุนไพรสำหรับใช้สำหรับการทับหม้อเกลือนะคะซึ่งสมุนไพรทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของมดลูกเข้าอู่ขับน้ำคาวปลาแก้ปวดเมื่อยลดการปวดของมดลูกตึงล้าของกล้ามเนื้อต่างๆได้ ทางเลือกของการแพทย์แบบดั้งเดิมเริ่มกลับเข้าสู่ความนิยมอีกครั้ง หรือว่าบางทีเขาอาจจะอยู่แบบนั้นมาโดยตลอดไม่ได้เสื่อมถอยหายไปไหนเลย เพียงแค่ว่าเราอาจจะสังเกตไม่เห็นหรือเปล่า อายุรเวทนะคะที่เราจะพบได้ในเมืองไทยนะคะง่ายๆเลยก็คือในอาหารอินเดียนะคะเพราะว่าอาหารอินเดียส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีเรื่องของการใช้สมุนไพรนะคะในการประกอบอาหารยิ่งถ้าเป็นอาหารเจหรือมังสวิรัตินะคืออาหารอายุรเวทของแท้เลยนะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับการออกกำลังนะคะแบบโยคะก็เป็นศาสตร์โบราณศาสตร์หนึ่งของอินเดียนะคะ Yoga means, according to Sanskrit, means something connecting to each other, or union, or integration, or combination. When something meets something, that is called yoga or yoga. Why yoga or yoga people need to practice? Because this science that combine your body, your mind, your spirit together. So practicing yoga means you not only create a balance within, inside the body, but also it brings success into life. You must do yoga practice every day. That helps to remove the toxins from the physical body and stretch the muscles to release the tensions, so you will feel more relaxed. And you must do some meditation. That's very good for the mind and heal the mind and empower your mind. From the beginning everything is difficult, so I will recommend you must do some meditation at least
5 to 10 minutes a day. If you are a working person, you must find a way, maybe morning or afternoon or evening, you must practice some meditation. Om Bhur Swaha Tatsa Vitur Varenyam Bhargo Devasya Dhimahi Dhiyo Yo Nah Prachodayat แล้วอยู่ดีมีแห่งความเจ็บได้ความใครมีและคุมความได้ผู้เป็นหนัก คนที่เคยเจ็บป่วย แล้วรับเอาผีหรือวิญญาณของบรรพบุรุษมาอยู่กับตัว ผ่านพิธีเหยาก็ต้องมาเป็นลูกเมือง เสมือนเป็นทีมของแม่เมือง แล้วก็ช่วยแม่เมืองประกอบพิธีกรรมรักษาผู้ป่วยรายอื่นต่อไป ลูกเมืองมีสิ่งที่ต้องปฏิบัติหลายอย่าง เช่น ต้องบูชาหิ้งบูชาทุกวันพระนำดอกไม้ไปส่งแม่เมืองทุกวันพระ เหมือนการให้คำปรึกษากันและกันเอื้ออาทรต่อกัน ให้เป็นแพทย์เป็นหมอกับเอสอะไรก็มันมันลงจากเธอเด้ออยู่ดีไม่แหงปูเพิ่งเขามันเจ๊ แล้วก็จะต้องเข้าร่วมพิธีเหยาเลี้ยงผีที่จัดเป็นงานใหญ่ประจำทุกปี นอกจากนั้นยังมีข้อห้ามในชีวิตประจำวันอีกหลายอย่างทำให้ชาวผู้ไทยรุ่นใหม่ๆหลายคนไม่นิยมที่จะทำพิธีเหยากันแล้ว ก็มีปัญหาเหมือนกัน เพราะว่าพอคนไข้มานอนโรงพยาบาลเนี่ยมันก็จะมีการรักษาที่แบบว่าเราต้องรักษาที่โรงพยาบาลหลายวัน 2-3 วันเนี่ยไม่ดีขึ้นเขาอยากกลับไปทำพิธีกรรม อย่างเช่นการเหยาจะมีปัญหากับคุณหมอที่เขาไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมบ้านเราค่ะเขาก็ไม่ยอมหลังจากนั้นที่เราลงไปศึกษาแล้วก็มีการพูดคุยทำเวทีที่โรงพยาบาลเนี่ยค่ะก็มีการพูดคุยกับคุณหมอที่ดูแลว่าเขามีความเชื่อนะเรื่องนี้แล้วก็บางคนอาจจะให้กลับไปทำได้แล้วก็กลับมาใหม่ก็ได้ค่ะก็เหมือนกับมีความยืดหยุ่นมากขึ้นแล้วก็เหมือนมีการแพทย์อันอื่นทางอื่นที่จะผสมกับการแพทย์แผนปัจจุบันตามความเชื่อของคนไข้ค่ะวัตถุประสงค์ทางการแพทย์เนี่ยของแต่ละระบบการแพทย์เนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นการแพทย์สมัยใหม่ที่เรารู้จักกันเนี่ยเรียกว่าประสบความสำเร็จมากก็คือเรื่องการรักษาโรคแต่เรื่องการส่งเสริมป้องกันสุขภาพมีพฤติกรรมที่ถูกต้องในการป้องกันโรคเนี่ยมันจะไปเชื่อมโยงกับเรื่องของพฤติกรรมทางสังคมซึ่งไปสัมพันธ์กับค่านิยมความเชื่อศรัทธาหรือว่าทัศนะต่อชีวิตของผู้คนซึ่งก็ไปโยงอยู่กับมิติทางวัฒนธรรมซะมากกว่าในเมื่อไม่มีการแพทย์แผนใดที่สามารถจะตอบสนองปัญหาความเจ็บป่วยได้ครบทุกมิติการแพทย์ทางเลือกที่เหมาะกับเราจึงยังมีความสำคัญอยู่แต่คำว่าการแพทย์ทางเลือกไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเลือกการรักษาอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นเราสามารถเลือกการดูแลและรักษาตัวเองด้วยการแพทย์แบบผสมผสานได้แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามการดูแลตัวเองให้แข็งแรงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเพราะว่าอโรคยาปารมาลาภาการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับเมื่อเกิดมาแล้วเราทุกคนหนีไม่พ้นเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยก็เพราะความเจ็บป่วยนี่เองมนุษย์จึงค่อยๆคิดค้นวิธีการรักษาในแต่ละท้องถิ่นจนพัฒนาแตกแขนงกลายมาเป็นการแพทย์แผนปัจจุบันลองสมมุติว่าถ้าเราปวดหลังเรื้อรังขึ้นมาเราคงไม่กินยาแก้ปวดอย่างเดียวใช่ไหมครับเราอาจจะลองนวดแบบไทยฝังเข็มแบบจีนโยคะหรือไม่ก็ไปเอ็กซเรย์ผ่าตัดจัดกระดูกเพื่อรักษาอาการปวดหลังในบางพื้นที่ก็จะมีแพทย์พื้นบ้านมาช่วยขจัดปัดเป่าเรียกขวัญให้เราหายป่วยไข้ได้เหมือนกันจะเห็นได้ว่าในโลกนี้ไม่ได้มีระบบการแพทย์เพียงแบบเดียวในทุกสังคมย่อมมีการแพทย์มากกว่าหนึ่งเสมอไม่ว่าจะเป็นสังคมทันสมัยหรือสังคมที่ห่างไกลเทคโนโลยีเพราะความจริงแล้วไม่มีระบบการแพทย์แผนใดที่จะสมบูรณ์แบบและตอบสนองต่อการรักษาความเจ็บป่วยได้ทุกมิติจะว่าไปแล้วการรักษานั้นเป็นการบรรเทาปัญหาที่ปลายเหตุเท่านั้นทางที่ดีเราจะต้องเริ่มต้นดูแลสุขภาพรักษาสมดุลของร่างกายและจิตใจให้แข็งแรงจะได้เลี่ยงการพึ่งพาการแพทย์ไม่ว่าจะแขนงใดก็ตาม
คิดว่ามาอยู่เมืองนอกแล้วสุขสบาย มันไม่ใช่ค่ะ ทางคนอเมริกันชอบคนไทยมากเลยเขารู้สึกว่าคนไทยnice สำหรับเขาพอเรากลับไทยแล้วเราไม่รู้เราจะไปทำอาชีพอะไร เราจะเลี้ยงตัวเองได้ไหม ผมว่าการที่เราอ่อนน้อมหรือคอมโพไมซ์อะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้